อปีน่าจะเป็นประมาณปี31-32นะครับก็ใช้เวลาดูนกประมาณ9 ปีดูนกแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็บังเอิญต้องมาทำธุรกิจคือมาทำโรงแรมเนี่ยก็รูปที่จะเห็นเนี่ยอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายที่ผมถ่ายผมนะครับเห็นใช่ไหมเริ่มต้นผมบอกว่าอันนี้ใช้ได้ดีที่สุดก็คือตาจ้องปุ๊บต้องยัดไว้นี่ระหว่างนักดูนกกับนักถ่ายภาพผมไม่หนักนักดูนกผมไม่หนักนักถ่ายภาพผมอยู่สายกลางหาจุดที่ดีที่สุดแอบนกมากที่สุดนกทุกตัวที่ผมจะมาโชว์นี่นะส่วนมากถ่ายที่บ้าน90%ผมถ่ายข้างรั้วบ้านผมใช้กระสุนคือรอจังหวะหาลีลาคือนกกับอภิธรรมของมันแต่เราจะต่อมันอยู่อาศัยยังไงเนี่ยจะถ่ายภาพที่เป็นภาพเหมือนกันพอเสร็จปุ๊บภาพที่2ก็ภาพที่คนที่ถ่ายกับรายคนมันเนี่ยหน้าตรงอะไรเงี้ยที่ควรจะมองมาทั้งหมดของเขานะจะต้องอย่างนี้อย่างเดียวจะดูนกก็ต้องอย่างนี้อย่างเดียวไม่ผมแค่เอามาให้ดูว่าผมก็มีตัวโตๆเหมือนกันแต่ผมอยากจะให้ดูว่ามือใหม่ครับถ่ายหรือยังไงเดี๋ยวมันจะเสียกำลังใจครับเราก็สามารถถ่ายได้